เมื่อลูกค้าตรวจงานอย่างใกล้ชิดตอนนี้เอาอะแดปเตอร์เสียบเข้ากับตัวชุดไฟนะครับพ่วงมาแล้วลองเสียบเข้าลองเทรนนิ่งแอปว่าแอปยังเชื่อมต่ออยู่หรือเปล่าครับขออนุญาตครับตอนนี้เครื่องติดปกติกดปลดล็อกกดล็อกครับผม ช่างที่สุภาพเก่งใจดีรักสัตว์คนนี้เป็นช่างของ Security นะ